ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS เกือบ10 ปีแล้วที่ผมไม่ได้เจอพวกเขาเจอกันอีกทีพวกเขาเป็นรุ่นพี่แล้วคริสสิงโตสวัสดีครับไม่เจอพี่นานมากอะพี่เผือกน่าจะมีสัก 7-8 ปีที่เราเคยลงเรือลำเดียวกันใช่วันนี้เราก็มาลงเรือลำเดียวกันลงเรือจริงๆนะตอนนั้นแต่อันนั้นคือเรือจริงๆนะคัดมาวันนี้ครับโอ้โหนี่คือเป็นรุ่นพี่แล้วเวลาเขาเจอเขาต้องแหวกให้เดินแล้วพี่เผือกถนอมใจใช้คำว่ารุ่นพี่ถนอมน้ำใจมากๆแล้ววันนี้ครับยากไหมวันนี้ยากจริงเหรอมันไม่ใช่เรื่องของการขับรถมันเป็นการขับรถอีกศาสตร์เป็นศาสตร์แบบ survival ครับพี่เผือกใช่มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งคริสสิงโตครับจะต้องเผชิญกับเขาวงกตกรุงเทพครับฮะนั่นก็คือซอยเสือใหญ่นั่นเองรู้จักไหมเอ้ยผมรู้จักนะรู้จักทั้งคู่ผมรู้แค่ทางหลักของมันน่ะแต่มันทะลุได้เยอะมากผมรู้มาว่าซอยเนี้ยมันทะลุได้แบบสุดๆเลยใช่มาถูกทางแล้วเพราะว่าเราจะให้คริสสิงโตครับหาถนนที่เสือใหญ่สามารถทะลุไปได้ครับจำนวน6เส้นคือถ้าคุณดักสตาร์ทเสือใหญ่แล้วคุณไปโผล่ไหนปุ๊บนับหนึ่งแล้วก็ต้องกลับเข้าเสือใหญ่ใหม่ทะลุออกได้ทะลุออกทางอื่นภายในเวลา1 ชั่วโมง 30 นาทีเลยแล้ว6 สายเนี่ยมันมีอะไรบ้างผมพอจะรู้ได้ก่อนไหมฮะไม่ทราบด้วยสู้ๆนะจากประสบการณ์ที่เราก็รู้จักไม่เหรอเสือใหญ่อะผมรู้จักแค่ชื่อคือบ้านคืออยู่ลาดพร้าวมันทะลุเสือใหญ่บ่อยเวลาที่เรามารัชดาแต่ว่ามันก็คือแค่ทางเดียวต้องลองดูจากประสบการณ์ที่ขับรถมากว่า10 วันให้ผมขับแทนก็ได้ทั้งนั้นนะไม่เป็นไรดีกว่าผมเป็นห่วงสิงโตปกติไม่ได้ขับเลยผมขับเป็นทางตรงอย่างเดียวพี่โอ้ทางนั้นนั่งเลยวันนี้นั่งนิ่งๆแล้วก็นี่อันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำก็คือถ่ายป้ายบอกนะว่าป้ายอยู่ตรงไหนไม่เพราะว่าผมลืมใส่แว่นมาอ๋อใช่มองทางไม่เห็นพอจะมองเห็นบ้างแต่ว่ามันจะเบลอเขาเรียกมองไม่เห็นถ้าพอจะมองเห็นบ้างแต่เบลอเขาเรียกไม่เห็นไม่เป็นไรพี่ช่วยเรื่องป้ายเรื่องชี้ป้ายโอเคลุยเลยไหมลุยเลยได้ครับไปถูกปะซอยเสือใหญ่ได้เข้าซอยเสือใหญ่ผมยังไปถูกอยู่เฮ้ยพี่เบิร์ดดีแค่ไหนแล้วที่ให้คิดขับจากข้อมูลน่ะสิงโตไม่ควรอยู่แล้วจากข้อมูลนะคือข้อมูลที่ได้มาว่าสิงโตตัดสินใจเลิกขับรถก่อนคือกำลังจะไปสอบอยู่แล้วผมเป็นมนุษย์แบบถ้าขึ้นรถแล้วไม่เล่นมือถือก็หลับเราก็เลยรู้ตัวว่าไม่น่าดีกว่าไม่อยากขาดสติแล้วก็แบบว่าขับโดยประมาทอยากคิดเอาละเมื่อกี้มันลงจากฟุตบาทนะแต่ว่าโอเคปีนไป1แล้วอ่ะจะบอกกติกาพื้นฐานก่อนก็คือห้ามขึ้นทางด่วนวันนี้ไม่น่าได้ขึ้นอยู่แล้วซอยเสือใหญ่ไม่น่ามีทางด่วนอยู่แล้วใช่ห้ามฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับโอเคครับห้ามใช้ GPS ครับให้เน้นถามทางได้ดูป้ายได้พี่เป็นคนถามทางให้ผมนะได้ผมเป็นพวกแบบชอบเจรจาพาทีโอ้โหนี่นั่งถูกตำแหน่งแล้วมาชดพี่ผมมาชดเอาเหรอแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาตอนเข้าซอยเสือใหญ่แท้ๆซึ่งมันจะแคบใช่ไหมแคบเท่าที่เคยผ่านมาใช่ครับแต่ปัญหาคือ6เส้นทางเนี่ยผมยังนึกไม่ออกผมเต็มที่ตอนนี้นึกได้แค่ไม่เกิน2อันนี้ผมใจชื้นแล้วอย่างน้อยคือคิดดูทางใช่ถูกต้องแต่ไม่ได้ครบนะพี่มันคือเขาวงกตจริงๆนะคือตรงนั้นมันทะลุได้เยอะมากเลยอ่ะชอบมากที่คือรู้ทางไม่รู้ทางแต่รู้ว่าทะลุได้เยอะจริงๆเยอะนี่มีข้อมูลว่าครับคริสเนี่ยเคยซ้อนมอเตอร์ไซค์โตในฉากแล้วคุณเห็นว่าคอของโตนั้นเกร็งขึ้นมาเขาเก่งมาตั้งแต่ข้อเท้าแล้วจนขึ้นมาถึงคอไม่ถือว่าสิงโตขี่ได้ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์เขาเป็นคนเก่งทางตรงผมขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ทางตรงเหมือนกันโอเคอย่าเลี้ยวตอนถ่ายซีรีส์เรื่องล่าสุดกับคริสแล้วมีเลี้ยวเพื่อเข้าซีนแล้วก็แบบค่อยตรงต่อผมเกือบชนกำแพงเคยเห็นเวลาเขาขับบิ๊กไบค์ในสนามแข่งแล้วที่เวลาเขาเลี้ยวที่ตัวแทบจะถึงพื้นไหมฮะโอ้ทิ้งเข่าเหรอทิ้งเข่าแต่ของผมเหมือนกันแต่มันจะไม่กลับขึ้นมานะใช่ของผมไม่กลับจริงเลี้ยวแล้วเลี้ยวไปเลยผมไปเรียนขับบิ๊กไบค์เพราะว่าในซีรีส์ต้องขับบิ๊กไบค์ผมไปเรียนอยู่ประมาณ6 วันหรือไงเนี่ยทำได้ไหมได้อะไรกลับมาไหมเปลี่ยนคันเป็นคันเล็ก
ได้แล้ว ได้คำตอบ ได้คำตอบว่า ว่าเราทำไม่ได้ โอ้โหผมช้ำไปทั้งตัวตอนนั้นผมจำได้เลยป่วยเลยอะแล้วก็ผมมีปมกับบิ๊กไบค์เบาๆด้วย คือผมอะชอบนะ ชอบความเท่ของบิ๊กไบค์ใช่เพราะพ่อผมขับบิ๊กไบค์ตั้งแต่เด็กแล้วผมอยู่ประถมอะพ่อจะมาขับมารับแล้วผมก็ซ้อนกลับบ้านทุกวัน มันมีวันหนึ่งที่ขับไปแล้วแบบสำล้ออะมันเบียดมาแบบเกี่ยวแฮนด์พ่อแล้วรถล้มทับขาผม โอ้ ทับขาผมมันทับตรงร่องพอดีก็เลยไม่ได้เจ็บอะไรมาก โอเค แต่ความตกใจอ่ะ มันหนักมาก มันรู้สึกว่าทุกวันนี้ได้ยินเสียงแบบเร่งคันเร่งของมอเตอร์ไซค์แรงๆแล้วอะจะใจเต้น คือมันจะนึกถึง เราจะไม่กล้าเร่งคันเร่งมาก ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยไม่ซื้อบิ๊กไบค์ป่ะ ไม่ขับมอเตอร์ไซค์แต่ว่านั่งได้แต่ว่าไม่คือใจชอบแต่ว่าไม่เอาดีก ไม่ ว่า ตอนขี่ในซีนะ ก็ใจสั่นก็ขับทางตรง หรือว่าก็เล็กๆน้อย ประสบการณ์เดียวที่มีกับบิ๊กไบค์ก็คือสั่งบิ๊กไบค์แล้วได้ฟุตลองชีสผมมีแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ ๆคนละบิ๊กไบค์คนละบิ๊กไบค์ คนละบิ๊กไบค์ หัวเลย อันนั้นไส้กรอกผมโอเคอันนี้เรากลับรถมาแล้วนะพี่สิงห์อยู่แถวนี้บ่อยเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่กลุ่มเดียวกันบ้านอยู่แถวนี้หมดเลยมีบ้านเพื่อนคนหนึงก็คืออยู่ในซอยเสือใหญ่เลย เหรอ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราเบิกตัวช่วยแบบโทรถามได้เนี่ย ผมจะโทรไปถามพี่คนนี้พี่แบงค์ไงพี่แบงค์ว่าอยู่ซอยเสือใหญ่ เอ้าแบงค์ขึ้นนั่นอยู่ซอยเสือใหญ่ นั่นคือซอยเสือใหญ่ แสดงว่าผมก็เคยไปดิ ใช่พี่เคยไปพี่แบงค์บ้านอยู่ในซอยเสือใหญ่เลยเดี๋ยวเราขับผ่านบ้านเขาด้วยวันเนี้ย เคยมาแล้ว จำได้ว่าผมไปส่งมันตอนวันสงกรานต์ ไอ้แต่ว่าไม่ได้ขับรถเองวันนั้นใช่ไหม ไม่ได้ นั่ง ขั มาส่งนั่ง ผม าส่ง ไม่ขับรถเองอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีผลครับเพราะว่าพี่สิงห์ไม่เคยจำระหว่างทางอยู่แล้ว ใช่ผมไม่เคยจำ พอไม่ได้ขับก็ไม่จำเป็นต้อง ใช่ จำ ใช่ ก็ อ๋อโอเคนี่รัชดา36คือซอยเสือใหญ่อันนี้เราเลี้ยวเข้าแล้วนะ นับว่า เดิน ราชดา ตรงนี้ สามหกนี่นับเป็นอันนี้ปะ มันคือซอยเสือใหญ่ไงเขาอาจจะไม่นับให้เราอ้าวแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากลับรถแล้วเราพุ่งออกมาเจอรัชดา นับหนึ่งยังเรากลับรถแล้วเราพุ่งออกมานี่ ไอ้หัวหมออ้าวให้ เอ้ากลับรถดีรออะไร เดี๋ยว อ่ะ ออกมาก็ได้ โอเคให้เป็นเส้นสุดท้าย แล้วถ้าถามผม เส้นสุดท้าย นี่มันฉลาดนะ คือถ้าชั่วโมง 20 แล้วยังไม่ครบเราเอาอันนี้เป็นแผนสุดท้ายเลยนะ เมื่อก่อนมีไก่ย่างเสือใหญ่นี่อ อ่า อริจินอล ครับ นี่ตรงนี้เลย ใช่ ออริ ใช่ จินอลเลย อันนี้ดีเทลจริง ผู้เด็กวังหิน โอ้ เออ เอ้าเราอยู่ใกล้บ้านกันนะครับ จริง ๆ เมื่อก่อนผมก็อยู่แยกเกษตร อ้าวเหรอ เนี่ยเราอยู่แถวๆนี้กันแหละเราต้องขอบคุณทีมงานนะ เด็กมอเกษตรไงเด็กมอเกษตร อ๋อพี่สาธิตไง นี่เราอยู่ในซอยเสือใหญ่ นี่ เราอยู่ในซอยเสือใหญ่แล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวพี่ได้เจอความแคบเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวพี่ดูความแคบของเขา ไอ้เสาไฟต้นเนี้ยที่ทางขวามือเรานะ ครับ นี่คือต้นที่กินกระจกข้างไปเยอะที่สุด ไปเยอะมาก บินเลยเห็นนะเละเลยอะดูเนี่ยเห็นไหมนี่คือร่องรอย ของจริงอ่ะ ปูนยังแตกเลยอ่ะตรงนี้จะเป็นโค้งตัว S นะฮะ อ่า ที่ชาวเสือใหญ่จะทราบกันดี อุ๊ยขอบคุณที่หยุดให้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันอึดอัดมากเลยฮะโอ้โห โอ้ ตอนนี้เราเจอโอ้โหตอนนี้เราเจอรถน้ำ เราเจอรถน้ำฮะ โอเคครับผมให้พี่ไปก่อนครับรอบนี้ เราจะไม่แท็กมือกันโดยกระจกข้างนะฮะ อ๋อไฮไฟ ไฟไฟไม่เอาฮะ วิทางเลี้ยวมันแคบจังเลยอ่ะ ทำมาพี่ทำมาผมจะไปอันที่ผมรู้ก่อนแล้วกัน ผมสบายใจแล้ว สบายใจแล้วน่าจะจบภายในครึ่งชั่วโมง คือถ้าไม่รู้ทางเนี่ยจะกลายเป็นเดอะไดเวอร์เลยคือเรานั่งคุยไปเรื่ ใช่ อยๆ นะคุยไปเรื่อยเลย จุดหมายไม่ต้องฮะเราขับไปเรื่อย ทีมงานดักคอแล้วนะเขาบอกว่าคุณไปสืบดูเทปสกายนานี้มา ๆถูก ใช่ ต้องผมไปดูมาแล้วผมแบบเจอโจทย์9วงเวียนก็ไปผมแบบฮะนี่ถ้าเราเจอบ้างนะ ตายเลยอะ เราวนอยู่วงเวียนเดิมอ่ะพี่ วนไปเรื่อยๆ9รอบเอา เนี่ยแล้วเราซ้อนแผนโดยการพาเข้าเสือใหญ่ ดันเป็นถิ่นของคริสนะ แคบนี่ไงโชว์แคบเป็นไง หวัด โช เสียว ว์แคบเป็นไง หวัดเสียวจริงๆเลย ต้องรอดูป้ายนี่แหละเสือ ไหน ใหญ่ พี่ติ๋งลองดูซิว่าป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไร ป้ายเขียวๆที่เลี้ยวขวาเนี่ย มันบอกเราว่าอะไร ช่วยดูสิ ลองดู ช่วย สิ อึ๊บ ลาดพร้าววังหิ ลาด น พร้าว ฮะ วังหิน ลาดพร้าววังหิน ที่น้องมันอ่านได้แล้ว ผมยังอ่านไม่ออก ยังมองไม่เห็นเลยเพราะผมใส่แว่นอยู่ ป้ายถนนขอสีน้ำเงินนะ นี่ สีน้ำเงินนะ อันนี้ เกี่ยวไหมล่ะ อัน พี่ นี้ป้ายนำทางเฉยๆเอาไปไหนก่อนนะ มีอุ้ยไปเสนานิเวศได้ ซ้า หนึ่ ย ง เสนาขวาลาด ลาด พร้าว พร้าววั วั ง ง หิ หิ น น เราไปวังหินก่อน โอเค เสนานี่คือจะ เส เป็น นานิคม 1 อันตัวเล็งต่อไป ต้องมี 2 อยู่ในใจแล้วตอนนี้เป็นไงเหมือนเดิมเสือใหญ่ เหมือนเดิมจริงครับ เหมือนเดิมคริสหัดขับรถครั้งแรกก็คือเป็นรถเพื่อนด้วย รถเพื่อนครับ คือเพื่อนก็แบบอยากให้เราลองขับก็ให้ขับวนในมอก่อน เป็นรถจี๊ปด้วยเหรอ ใช่ ก็คือคันใหญ่พอๆกับคันนี้เลย คือคันนั้นนะเก่ามากแล้วนะ คือหมายความว่าเวลาจะคืนพวงมาลัยต้องคืนเองนะฮะ ไม่มีระบบคืนพวงมาลัยให้นะฮะ เวลาเลี้ยวทีอ่ะคือต้องหมุนพวงมาลัยกลับมาเอง มันไม่กลับมาให้นะฮะ แล้วหนักด้วย หนักมากครับหนักมากใช่ ผมเคยไปฝึกขับเกียร์กับปุกกับเพื่อน ฝึกเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย เรา คุณ อะ คุณก็ดู ดูเป็นคนฝึกฝนนะเนี่ย นี่นะฮะ อะไรฮะ อันนี้บ้านเพื่อนคุณนะฮะ บ้านพี่แบ อ๋ ง อ ค์นะฮะ ใช่ จิ้งเฮงนะ จิ้งเฮงแต่มาทางนี้แล้วผมไม่รู้
อ๋อเหรอ มาส่งผมมาทางนี้ ผมชอบซอยเสือใหญ่ตรงที่แบบ เราจะรู้ว่าคันไหนเป็นคันถิ่น ก็คือเนี่ยจะจอดอย่างนี้เลย อันนี้คือคนท้องถิ่นโดยแท้ เสือใหญ่เนี่ยเคยได้ยินว่าไม่ใช่เสือที่เป็นสัตว์นะรู้สึกจะเป็น เป็นคน ใช่ น่าจะเป็นโจร อ๋อเหรอฮะ ใช่ ไม่รู้ เมื่อก่อนคำว่าเสือคือว่าเป็นโจร คือซอยมันสลับซับซ้อนเนี่ยหลบเข้ามาก็จะแบบหนีง่ายหน่อย โอเคชี้ช่องละ เปลี่ยนอาชีพเราก็มาซอยเสือใหญ่นะ แต่เดี๋ยวนี้มันเจริญแล้ว เดี๋ยวนี้มีกล้องมีกล้องหมดแล้ว โอเคครับพี่เผือกครับ ข้างหน้าคือวังหินฮะ ถ้าเจอป้ายสีฟ้าจะนับหนึ่งครับ อ้าวแล้วถ้าป้ายมันไม่ได้อยู่หน้าปากซอย หลังจากนั้นคุณก็จะต้อง นี่ป้ายสีฟ้า เดี๋ยวมันไม่ถ่ายให้เลย เฮ้ยเรามี 2 ถนนนี่ ใช่ เราเก็บได้2ถนนเลยนี่ อ้าวมีโชคชัย 4 แล้วก็ลาดพร้าววังหินนะครับ โชคชัย4เก็บแล้ว โอ้ โอเค สองถนนเลย ใช้เวลาไป 10 นาทีเท่านั้น อุ้ย เราจะตัดเวลาคู่นี้นะครับ เฮ้ยอย่าไปตัดสิฮะ โทษฐานที่เป็นเด็กถิ่นนะ โอเค อันต่อไปเรากลับไปที่เสนาป้ายที่มันบอกเมื่อกี้อีกทีหนึ่งดีกว่า จริงๆ เวลาเหลือแวะกินอะไรหน่อยไหม นี่ นั่งกินข้าวก่อนก็ได้กินข้าว โอ้ นะ เดี๋ยวรู้เลยผมว่า มันสบายใจจริงๆอะ ตอนนี้เรากลับมาที่ซอยสยามครับ และไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอ ในนี้คือพี่วินมอเตอร์ไซค์เยอะมาก แม่ พี่ให้โจทย์ง่ายพวกผม เจ ปะ ร เนี่ย จา เอ ได้เลย อ ไม่ง่ายหรอกพี่ถ้าง่ายเราจะไม่ถาม คริสปกตินี่ ครับ ติด GPS มากเหรอ ติดมากครับ พยายามพึ่ง GPS ไว้ก่อน แต่ผมรู้สึกว่ายุคนี้คือไม่มี GPS ไม่ได้แล้วนะ ขนาดแค่เดินผมยังต้องใช้ GPS เลย เพราะฉะนั้นเราเลยอยากมารู้กันวันนี้ไงว่า ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS จะทำไง นี่แหละฮะ นี่แหละ นี่แหละฮะคือคำตอบ สำหรับผมก็คือถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ผมอาศัยคนข้างๆเอา โอ้โหเป็นไงล่ะ พวกนี้มันคือโอ้โหป้ายเขาแบบแทบไม่เหลือแล้วเนอะมันมีรถขึ้นไปชนข้างบนเหรอมันยังไง มันแทบไม่เหลือความเป็นป้ายแล้วเหรอ ป้ายมันหักไปหมดแล้ว อันนี้เรากลับทางเดิม รู้ไหมว่าเรากลับทางเดิมอยู่ อันนี้เรากลับทางเดิมอยู่ เนี่ยเรากลับทางเดิมอยู่ ใช่ ผมยังไม่เห็นบ้านเพื่อนเลย เลยมาแล้ว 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 วันเนี้ยวนจนเวียนหัววัน แน่น เนี้ อย น บอกเลยสิงโตจะกลับไปเมารถอีกครั้งหนึ่งไหม ไม่นะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเมารถแล้ว เฮ้ย นี่เป็นไง เก่งจริงๆคนอะไรเนี่ยโอ้ย ดีๆก็เก่งขึ้นมา ช่วยด้วย โอเคเรากลับมาที่เดิมนะฮะ ที่เดิมแล้วเราจะไป เราจะไปเสนา เสนา หลังจากนี้ต้องดูป้ายแล้วนะ เพราะผมไม่รู้แล้วว่ามันไปโผล่เสนาได้ยังไง เดี๋ยว ช่ยกัดู วันนี้คงต้องที่ต้องคงสวมมีบทบาทเนี่ยปกติจะช่วย อันนี้คือ ไม่ช่วยไม่พอ ช่วยสร้างความสับสน พี่มือไม่พายเอาเท้าลาดรถ เอาเท้าลารถ สิงโตให้ข้อมูลบอกว่าคริสนั้นเป็นสุดยอดอัลตร้าเอ็กโทรเวิร์ดต้องอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา สุดยอดอัลตร้าเลยเหรอ Ultra โอ้โห มันไม่ใช่พวกธรรมดานะเนี่ย สมัยก่อนใช่ เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มติดบ้านแล้ว จะใช้คำว่าอายุเยอะขึ้นเหรอ นี่เขาบอกว่า โตขึ้นตาม เส ส นา เต็ป นิคมให้ตรงไปเว้ย ตรงมาถึงตรงเข้านี่เลยเหรอ ตรงพุ่งเข้าไปเลยครับ โอเค เราตรงเข้าไปแล้วนะ ถ้าตรงไปจะไปเสนานิคม เฮ้ย มันได้หมดเว้ย ได้หมดตรง เว้ย กับซ้ายได้หมดอยู่ที่ งั้ ว่าน เรา ควา เอาไง มสบาย พี่ ใจ ซ้ายกับตรงมีรถมาเราตรงเลย เราจะไม่ไปแข่งแย่งซอยเลนเดียวกับเขา แล้วขวานี่คืออะไร ตรง อันขวานี่ ตรง ก็ ไหนนะ ขวา26 อ๋อโอเคเราต้องขวา โอเค โอ้ถ้าเข้าไปนี่คืองานเลยนะเนี่ย คือชุมชน งานเลยนะเนี่ยอันนี้ชุมชน อัน นะ นี้ เนี่ย ชุมชนอันนี้ขวา ไม่รู้ถอยออกยังไงเลยอะ เออ โอ้โหเมื่อกี้สิงโตให้ข้อมูล โอ้ ที่ ขอบ ดี คุณ นะ มากครับ ว่า คุณ คุณมีประโยชน์นะสิง วิ โต วิรู้สึกมีประโยชน์ขึ้นมาเลย ซ้าย ขวา ดันมีป้ายนำทางซะด้วยนะฮะ ซึ่งจริงทีมงานเนี่ยพยายามที่จะมาดึงออก ดึงออก ใช่เมื่อคืนแล้ว แสดงว่าต้องไปไอ้ป้ายหักๆเมื่อกี้ที่เขามาปีน ใช่ แน่ ใช่ อันนี้เราอยู่แล้วนะ อันนี้นับไหมฮะ นับไหมฮะ เอาถนนนะฮะ เอาถนน นะฮะ โอเค มันก็เขียนว่าถนนเห็นปะ ไม่ นำด้วยถนนเมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้ว เอ้าได้ไหม เอา อะ ถ้างั้นก็นับนะ นับไป ถนนเสนานิคม1โอเคให้ เย้ เอ้ย สามแล้วนะพวกคุณได้ไป อ๋อ3แล้ว นะ 3 สามแล้วนะ กลับ 20 นาทีเท่านั้นเองครับ เฮ้ยครึ่งหนึ่ง เอาละครับทีมงานเพิ่มภารกิจนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องเพิ่ม ให้คริสและสิงโตครับ หาเสือครับ และถ่าย พี่มองหาสารพระภูมิก่อนเลย สารพระภูมิมีแค่มาลายค่ะ อ๋อเอาเหรอไม่มีเสือเหรอ ไม่มีเสือ โอเค ซอยเสือใหญ่ก็ต้องมีเสือ พี่เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าเสือใหญ่เป็นคน นี่ถูกทางเหรอกลับ ถูกแล้วพี่ อุ๊ย อันนี้ผมยังจำได้ มาแล้วบทบาทนี้มาแล้วพี่เผือกไม่เอานะ พี่
มันเพิ่งเลี้ยวมา อันนี้ผมยังจำได้อยู่ จุดสมาธิดีจริงๆ เดี๋ยวไงเราไงตรงเลย เฮ้ยขวาสิโถป้ายมันเริ่มเลยเพื่อน ใน โอ้ยใครมาติดป้ายนำทางเยอะแยะเนี่ย ส่วนสิงโตทุกวันนี้เวลากลับบ้านเนี่ยแม้กระทั่งพี่ๆแท็กซี่แกร็บใดๆ สิงโตก็บอกทางไม่ได้หรอก ไม่ได้ เอาแต่นี่ผมเข้าข้างพี่ผมนะ เราเรียกรถมาเขาก็ต้องเป็นคนนำทางให้เราสิ เรียกรถผ่านแอป อืม แล้วมันมีแมปบอกอยู่ในมือถือ หมุดก็ แล้ว ปั เขา กให้เป๊ะแล้ว ซอยเซยบอกเป๊ะแล้ว ไปยังไงครับ กูจะรู้ไหม ก็ถึงเรียกไง เอ ใช่ไหม อก็ถึงเรียกอ่ะเกิด บอก เกิด ไม่ได้เลยฮะ เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยเหมือนกันนะครับ ผมบอกไม่ได้เลย ก็เรานั่งอย่างเดียวนะ ผมว่ามันอยู่ไหนมันใกล้แล้วอะประหยัดเวลา ผมว่าเราไปเอาก่อนไหมเราไปเอารัชดาก่อน คุณอยู่ในภารกิจตลอดเวลานะคุณคริส ครับ นะ ผม มีสมาธิเกินไปนะ ผมมีหน้าที่คุยกับพี่ไป ใช่ คือ แล้ว ถ่วง ผมพยายามชวนคุยมันไม่คุยมันมองป้ายมองอะไรอยู่นั่นน่ะ คุณตั้งใจไว้เปล่า โอเคไม่ต้องตั้งใจเยอะ ไม่ดีแล้ว โอเค ดีแล้วตั้งใจดีมาก โอเค แล้วส่งอีกคนนึงมาคุยอยู่นั่นน่ะ คุณเป็นทูตนะวันเนี้ย อันนี้คือเราจะกลับไปรัชดา ใช่ครับ ก่อน ใช่ครับ ปะ คริสเคยไปงานเลท1 ชั่วโมงเพราะดู GPS ไม่เป็นแล้วขับเลยทางด่วน ตอนนั้นเป็นช่วงแรก ๆ ที่เพิ่งแบบขับรถเองจริง ๆอะไรเงี้ยว่าบนทางด่วนเนี่ยคือความเร็วด้วยอ่ะมันทำให้เรามองป้ายแล้วเราเลี้ยวไม่ทันใช่แล้ว ลงไม่ทัน แล้วมันเคยเลยไปไกลมากแบบแถวรังสิตหรืออะไรอย่างงี้มั้งครับ อ่าฮะ ผมเลยจนไปถึงชลบุรีแล้วอ่ะแล้วต้องกลับมามันทำให้ผมเลทไปแบบชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยครับถึงกองถ่ายปุ๊บมือไม้ต้องอ่อนไว้ก่อนเลยอ่ะมือแบบว่ายกไว้ก่อนขอโทษจริงๆครับโอ้โหเราต้องกลับไปความเสียวนี้อีกแล้ว เอ้ยทีมงานปล่อยรถขยะมาเลย ปล่อย เอ๊ะ ปล่อย เมื่อก่อนมีสำนักงานนักสืบตรงนี้ นี่ไง นี่ยังอยู่ ยังอยู่ ไม่ไม่เอี่ยมเลยเคยไหมครับภรรยาเคยแบบทำงานแบบว่าใช้บริการอะไรพวกนี้ไหมครับพี่เบื่อ เขาน่าจะสืบด้วยตัวเอง อ๋อ เขารันบิสเนสนี้ได้เองเลยไม่ต้องจ้างหรอกกูว่าถ่ายรูปให้ดูบ่อยๆเวลาเราอยู่ที่ไหนอะ ถ่ายเก็บไว้ เก็ อะ บ ไร สต็อก เงี้ย ไว้อะไร ไม่ใช่ถ่ายส่งเลยถ่ายส่งเลย ไม่เหมือน เก็บสต็อกนี่มืออาชีพนะ เออ มืออาชีพนะ ผมว่าช่วงวัยรุ่นพี่เผื่อก็ต้องผ่านมาบ้างแหละถ่ายเก็บสต็อกอะ ไอเคสไม่มี ไม่มี ครอบครัวเราฉาน อันนี้มันต้องออกไปกลับไกลจังเลยอ่ะ อ้าวมีปัญหา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเข้าอีกซอยหนึงก็ได้อ่ะถ่ายนี้ไปก่อนเลยรัชดา36 โอ้เขารู้หมดไม่ต้องเสนออะไรเขาเลยนี่เขาบอกเขาจะไป รัช เข้าอี ดาก ซอยหนึง 36 เมื่อกี้เป็นป้ายซอยเขาบอกเอาแล้ว อ้าว ทำไง แล้ว อะ ก็เนี่ยถนนเนี่ยเราอยู่รัชดาแล้วนะนี่สารยาแล้วนะ เขาบอกต้องเห็นคำว่าถนนนำไง โอ้ย เอาแล้ว ทีมงานเล่นแง่ ใช่เขาเล่น เร็ว แง่ชื่อเจน มันเริ่มอยู่ในหูคนนี้มันเริ่มเล่นแง่แล้ว เฮ้ยโหแล้วผมจะเข้า36อ่ะ ต้องมีคำว่าถนนฮะ เนี่ยครับผมมีทั้งห้วยขวางมีทั้งอันเนี้ยได้แล้วถือว่าได้เหอะ ไม่อันนี้ไม่มีคำว่าถนนฮะนะครับเลี้ยวเข้าซอยรัชดา 32 นะครับ 32อันเนี้ยถนนรัชดา 32 มันจะไม่ใช่ถนนได้ยังไง มันไม่ใช่สะพานแน่นอน แต่มันเป็นป้ายซอยว่ะ เข้าใจไหม แล้วป้ายถนนมันอยู่ตรงไหน แต่เราไม่เจอป้ายถนน เว้ย โอเคงั้นผมยอมผมกลับออกไปใหม่ เอานี้เหรอ เอานี้แหละมันต้องให้ได้รัชดาแล้วล่ะ เอ้ยทางออกติดนะ หรือเรา นี่ไงเราออกทางนี้ได้ โอ้โหเฮ้ย เขาชำนาญทาง นี่เขารู้ เสือใหญ่เป็นอย่างดีฮะ เออ คุณเคยมาหลบเลี่ยงคดีอะไรแถวนี้ไหม ครับผม เสือคริส เสือคริส เสือคริสเฮ้ย ลาดพร้าว เฮ้ยก็ไปโผล่เราก็ได้ลาดพร้าวก่อนเลยนะ ไป แล้วตอนนี้มาแล้วครับ โอ้ อุปสรรคทีมงานมาแล้วครับ อุปสรรคทีมงานโอ้ยนี่พี่แอบบอกใช่ไหม โอ้ยมันไม่เกี่ยวกันวะ พี่ใจเย็นนะ ให้เขาทำงาน โอ้ พี่ อยากให้รถหกล้อเกี่ยวกันครับเราจะได้ พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน กูฟังอยู่แต่มึงก็ฟังก่อนพี่มุก โอ้ย ขอเขากลับรถก่อนฮะ ทีมงานบิ้วอย่างดีนะฮะ อันเนี้ยถ้าเราไปออกไปโผล่อะเราจะออกไปโผล่ลาดพร้าว แฟนๆคริสสิงโตนะ นี่เขามาแบบไม่ได้มาเพื่อโปรโมทค่ายเคลื่อนมาเล่นๆนะฮะ อยากมาพิสูจน์ตัวฮะ อย่ามาพิสูจน์ตัวเอง ทีมงานส่งผู้หญิงมาเดินตัดหน้ารถ ไม่ สิงโตรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของกรุงเทพมหานคร พี่ผมไม่รู้แม้กระทั่งตอนนี้มันอยู่ตรงไหนของประเทศ ปล่อยตรงเนี้ยอะแล้วให้เดิน แก๊ป เรียกแก๊ปพี่สิงห์ครับ อันนี้เรากำลังออกลาดพร้าวแล้ว เราช่วยกันหาป้ายดีกว่า โอ้โห นี่คือเขาวงกฏที่เขารู้แปลนเป็นอย่างดีนะฮะ เขาขับรถไปส่งผมที่บ้านบ่อย มันไม่ครบนะ อันที่5ที่6จะทำยังไง ไอ
ไอ้กฎถ่ายป้ายถนนเนี่ยทีมงานแบบเล่นแง่กับพวกคุณอันนี้ผม ชัวร์ เป็นกลางนะ คือจ นี่ ริ ผ ง ม ๆ เป็นกลาง เมื่อกี้ นะ เราอยู่ณตรงข้ามศาลอาญาแล้วมันควรนับเป็นรัชดา มันไม่นับได้ยังไง ผมไม่เข้าใจ ให้ผมกลับรถเข้าไปในศาลอาญาถามผู้พิพากษาดูไหมให้เขาจัดเราไหมวันนี้มันคือรัชดาหรือเปล่า เนี่ย นี่ นี่ก็ป้ายซอยอ่ะ เนี่ยป้ายเนี้ยไม่ได้อีกเหรอ เราเจอถนนแล้วแหละ แต่ตอนนี้ทีมงานพยายามที่จะเล่นแง่กับ นี่ เรา ไง เลย ป้าย ค่ะ ถนนเนี่ย ถนนลาดพร้าว เดี๋ยวขอถุง ขอถุ ถ่าย งผมได้แล้ว โอเค ได้แล้วได้แล้ว เอ้า แปลว่า ได้แล้วได้ลาดพร้าวนะครับ ได้นะโอเค ถนน โอเคเดี๋ยวเรากลับรถปุ๊บ กลับร นะ ถเรา แล้วเรา รั ขวา ชด ขวาไปเมื่อกี้เราได้รัชดาเลย แล้วเราเข้าเสือใหญ่ เอา ละแล้วตอนนี้ทีมงานกำลังประสานงานกับกทมให้ปล่อยไฟแดงนานๆนะตอนนี้ติดแล้วนะครับ โอ้เวลานี้ก็นานพอแล้ว ครับ โอ้โหผมจำได้เลยผมเดินจากเซ็นทรัลลาดพร้าว เดิน ไปมอเกษตร ใช่แล้วก็ถึงก่อนเพื่อนที่นั่งรถ อันนี้ดีกว่าอ๋อมันมีเพื่อนที่ไม่เดินกับเราอ่ะ ใช่ มันมีเส้นที่เราผ่านไปเมื่อกี้นี้ที่เราไปเจอโชคชัย4อ่ะถ้าตรงต่อไปอ่ะ ได้ใช่ไหม ได้ โอเค เชื่อยากเหมือนกันนะ ทางกลับบ้านเลย เดี๋ยวถอดป้ายรัชดาออกก่อน เดี๋ยวถอดป้ายรัชดาออกก่อนอย่างแรกขอให้ตรงนี้ไม่มีป้ายถนนรัชดาขอให้ เคยมันต้องมีแล้วนะนี่มันคือเส้นรัชดานะ ตอนนี้เวลาผ่านไป40เมตร ซอยข้างในมันติดด้วยตรงนี้ ได้เราขับไม่ช้า ต้องบอกว่าคุณขับช้า เดี๋ยวผมขี่ทัน ไม่หมายถึงว่ามันเราอยู่ในซอยมันเลยเห็น ใช่พี่ผมมองไม่เห็นอะเลขไฟเขียวมันเท่าไหร่อย่าบอกนะว่าเราต้องติดอีกอันนึงอะ ถามผมถามใครนะ กูมีแว่นมันคือเลขอะไร 120สบายเอาละ พี่ผมเลี้ยวเข้าไปถามผู้พิพากษาได้เลยเอาเนี่ยศาลอาญาอยู่เนี่ยป้ายมันอยู่ไหนวะคุณเจนแบบนี้ผมจะไม่ผ่านเอานะครับ ผมวิ่งอยู่รัชดามา3 รอบแล้วอะ ไม่เจอป้ายครับ พี่ดูเสียดายไม่จริงเลยนะฮะ เสียใจด้วยจริง หรือไม่เราก็ไปเก็บอันสุดท้ายก่อนแล้วเก็บรัชดาไว้เพราะเรารู้ว่ารัชดาอยู่ไหนอยู่แล้ว แต่เราหาป้ายไม่เจอมันก็จะเข้าอีหลอบเดิมนะพี่ผมต้องกลับรถแล้วเนี่ยมันต้องมาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะ มันยังไม่มีป้ายรัชดาอีกเหรอผมปวดหัวกับรัชดาว่ะ คืออยู่บนรัชดาแต่ไม่มีป้ายรัชดาจอดตามติ๊กต็อกแป๊บนึงเราอยู่เวลาให้ โอเค เพื่อทำการเลคคอร์ดกล้องนะ พี่เราจะเอาไงกับเขาว่าถนนรัชดาดีวะ อ๋อต่อให้ถามคนที่อยู่ในปั๊มเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ว่าป้ายอยู่ไหน อืม เมื่อกี้นี้ได้ไปถามข้อมูลมาใช่ห ไปถามข้อมูลมา ระหว่งเข ถามว่าพี่ครับผมอยากได้ป้ายถนนรัชดามันอยู่ตรงไหนคำแรกที่เขาพูดกับผมรู้ไหมพูดว่าไงก็นี่ไงถนนรัชดาพูดเหมือนกันเลย ผมบอกแล้วว่าต่อให้ถามใครอ่ะเขาจะมองว่าคุณกวน ใช่ ตอนนี้ไม่ได้เรากวนตีแล้วคุณเจนกวนแล้วเอาเนี้ยเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ป้ายที่เขียนว่าถนนรัชดาเลยอาจจะต้องมาจากอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วมันจะบอกว่านำเข้าสู่ถนนรัชดา ผมเลยอยากรู้ว่าทำเพื่อ ไปตามล่ากันต่อเหลืออีกแค่2ถนนเท่านั้นฮะ ข้ามแล้ว ข้ามรัชดาไปก่อนใช่ไหม เออ เออตามนั้น ถ้าเราเก็บอันสุดท้ายได้แล้วอ่ะแล้วเราค่อยย้อนกลับมาวิ่ง แล้ววิ่งรัชดาให้ทั่วเลย ยาวๆไปเลยเอาให้ครบตั้งแต่ซอยแรกจนซอยสุดท้ายอ่ะรัชดามีกี่ซอยพี่เสิร์ชมาดูนี่เราต้องกลับมาเจอโค้งตัว S 3 รอบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็ผ่านบ้านพี่แบงค์โอ๊ยเป็นไงใกล้ไหม ตอนนี้เขาเสียวเลย เมื่อกี้เขาเจ้าถิ่นชัวร์แบบเขาไม่มีชะลอ ไม่ เล ชะ ย ลอเลย อันนี้เรามาทางใหม่แล้วนะ อันนี้ทางใหม่ของเสือใหญ่ อัน ใช่ นี้จะไปโผล่รัชดา 32 อันนี้คือพี่ปล่อยคิวไปเนี่ย ใช่ แล้วค่อยๆเดินด้วย ใช่นี่เปิ้ลไงเปิ้ลทีมงานไง โอ้โห อ๋อ และอันนี้ใคร อันนี้ นะ เนี่ย อันนี้แวะซื้อนะฮะ อันนี้ไอ้ออย คุณพี่ออยครับ โอ้เจนแบบวอเข้ามาด้วยเสียงที่แบบมีความสุขมาก เออ บอกว่าเราเหลืออีกตั้ง40 นาทีชิว เฮ้ย คุณเจนเอามาหิดมากเลย ๆเรามีอีกโลกหนึ่งเป็นแบบมัลติเวิร์สคู่ขนานกันไปนะ ครับ สมมุติว่าให้รัชดาเนี่ย อ่ะ พวกคุณต้องหาอีกหนึ่งแล้วอันนี้คู่ขนานกันไปนะ ครับผม ค่าเท่าเดิมเพราะว่าเราต้องหาอ๋อเสียวเหรอ เสียวใกล้กันมากเลยตอนนี้เราโผล่รัชดา 36 แล้วฮะ ถ้าเราซ้ายออกไปเนี่ยเราจะไปโผล่วังหิน ลาดพร้าวบางทีใช่ ที่เรามาสาย โอ้โห เพราะอันนี้ มาแล้วครับ อุปสรรคครับ ขออภัยทำทาง เฮ้ย ใช่ปะ เดี๋ยวผมจำได้ทางเดียว เอาละครั ผ บ มจำได้ทางเดียวพี่ เจอซ่อมถนนครับ โอ้ โอ้ โห โหไม่น่าเชื่อครับ แล้วเลี้ยวมาอย่างนี้ไปไงเอาไปอะไร รอ ตาม รอเป็นเหลี่ยม ตาม รอ พี่ เป็น แท็ เหลี่ยม กซี่ไปตามพี่แท็กซี่ รอเป็นเหลี่ยม ขอร้องแท็กซี่ไปส่งคนข้างใน เพื่อ ไหนพี่บอกว่าอยากเลิกไว สนุกดีอ่ะ ตอนนี้มันสนุกดีแล้วอ่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วตอนเนี้ย โอ้โหทีมงานนี่วางแผนมาดีมาก
พี่ จ้าง โค้ชสั่งเจาะถนน พี่ สั่งเจาะถนนเลย พี่ทีมงานพี่มีกี่คนพี่ทรายไปวังหิน พี่ผม แต่เขากำลังจะเจาะจุดใหม่แล้วเนี่ย เขากำลังเราใส่เกลียวอยู่เลยเนี่ยเดียว เฮ้ยเขายังไม่ให้เราเลี้ยวอีกว่ะ เขายังไม่ให้เลี้ยว เฮ้ยเขาให้เราไปไหนอะ โอ้โหงงไปหมด อุ้ย แล้ว งงแล้วเนี่ยทีเนี้ยพี่ผมโอ้โหตายแล้ว แก พี่อันนี้เราไปไหนวะ ไม่รู้เลยฮะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเวลาเราตามพี่แท็กซี่ไปก่อน ตาม ผม พี่ เชื่อว่า แท็กซี่ พี่ เขา แท็ ยัง กซี่ เหลืออยู่ จะต้อง เขาเหลือ จะต้องเข้าวังหินชัวร์ ตอนนี้คือเดิมพันกับเซนส์ของพี่แท็กซี่คันหน้าเลย ใช่ครับ เฮ้ยมีป้าย ป้าไปวังหิน นะ ชีวิตฝากไว้กับพี่แท็กซี่คันหน้าว่ะ พี่ขับเร็วดิพี่รอผมด้วยพี่พุ่งซิ่งดิหัวฝุ่นตลบเลย ถามเขาไหมว่าที่ครับซอยเสือใหญ่เนี่ยมันทะลุไปซอยไหนได้บ้าง นี่ไง นี่สะพานเมื่อก่อนเป็นสะพานเหล็ก แล้วเป็นเลนเดียว อ่า แล้วก็จะมีคนมาคอยยืนโบกให้ฝั่งนู้นมาก่อนเดี๋ยวให้ฝั่งนี้มาก่อน เหมือนคนปล่อยคิว คนปล่อยคิว แต่ตอนนี้คุณเจนปล่อยคิวไม่พักเลยคุณเจน ตรงไปเป็น หรือว่า ถนนสตรี สตรี วิ วิ ท ท ย์ ย์ เหร ส อ อง เฮ้ยมีชื่อถนนปะวะถ้าเป็นถนนสตรีวิทย์ ถนนสตรีวิทย์สองมี ใช่ มันคือชื่อถนนสตรีวิทย์สอง ใช่แต่มันป้ายอะตร เฮ้ย งเหรอ ผมว่าตรงไปน่าจะมี เอาละอีกมัลติเวิร์สหนึ่งกำลังจะมิชชั่นคอมพลีทนะฮะ อีกมัลติเวิร์สหนึ่ง คุณเจน ไม่ได้กิน ถ้าสำเร็จเราสามารถเอาไปขิงสกายนานีได้ โอ้ยอย่าไปขิงก็เลยพี่ปวดหัวมากตอนเนี้ยนานนี้เนี่ยเพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ 5 ปี เขาไม่รู้เส้นทางเนี่ยไม่แปลกนี่อยู่มากี่ปีแล้วนะ อยู่นั่นเกิด อยู่ที่เกิด พอจะรับรู้เส้นทางพอๆกับนานี้ไหม น้อยกว่า เผลอน้อยกว่านะเผลอน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกตรงไปนะครับ เพื่อไปเก็บถนนสตรีวิทยา 2 คุณเจนเขาบอกว่าเนี่ยรอเขาได้ไหมเขาติดไฟแดง ไม่รอแล้วแล้วแต่คุณเจนเลย พี่จำที่เราไปถ่ายวิทยาศาสตร์ที่ญี่ปุ่นที่นั่งแท็กซี่แล้วแท็กซี่เขาเบียดทางได้ปะ แล้วเขาขูดไปเลย ขูดไปแบบขูดจนแบบเราสองคนมองหน้ากันแล้วแบบ คือรถเขาเสียเลย แล้วเขาก็ยอมดันมาอย่างนั้น เขาก็ดันทุลังเลยครับ เขาฝืนมาก จน พี่ ขูดจน แล้วกลายว่าเขาขอโทษพวกเราด้วยนะ การขับรถของเขาทำให้ผู้โดยสารแบบหวาดเสียวอะเขาเลยรู้สึกผิดแล้วขอโทษมากแต่ในใจเราอะก็คือแบบพี่เอารถพี่ก่อนเลยอะแบบมันเละมากใช่ อันนี้เนี่ยนะฮะเราจะเจอกับแยก4แยกโชคชัย4แต่ถ้าเราตรงไปเนี่ยมันคือสตรีวิทย์ละ อาจจะมีถนนชื่อถนนอยู่นั้นหรือเปล่า ขอร้องเถอะวายละมีให้หน่อย นั่นไง ขวามือ ถนนไหมถนนสตรีวิทยา2 ถนนสตรีวิทยา 2เลี้ยวซ้ายเลยไม่ไปแล้ว โอ้โหรู้ไปหมด ในมัลติเวิร์สหนึ่งครับเคสสิงโตมิชชั่นคอมพลีท โอ้ เก่งจัง ครับพี่ ใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 1 นาที โอเค ต่อไปจะเป็นมัลติเวิร์สที่เจนเป็น ไม่เป็นไร ตัวร้ายครับ ผมดีดนิ้ว มันทานอสมากเลยนะรัชดาเนี่ยเราจะเข้าไปที่รัชดา32เหมือนเดิมเราจะทำไงกับรัชดาอยู่เราต้องคิดก่อน เพราะว่าออกไปปุ๊บเนี่ยเจอทั้งรถติดและต้องกลับรถไกลมาก ความหวังของเราก็คือ 2 แยกที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยก็คือตัดรัชโยธินกับตัดลาดพร้าวนี่คือบ้านเก่าผมเลย วัดข้างหน้าเนี่ย ฮะ ไม่ข้างวัดนะ ข้างวัด ถือว่า ผมก็ฮะ อยู่ในวัดของวัดนี่ ที่ข้างหน้าเราอ่ะคือแยกวังหิน ใช่ ถ้าเราซ้ายไปก็คือ รัชโย เราจะเจอป้ายรัชดาปะลองดูก่อนไหมไม่เป็นไรหรอกมันเราก็กลับไปทางเดิมแล้วก็วนสารอายามอยู่อย่างนั้นแหละ ใช่โรงเรียนสมิติเวชเมื่อก่อนเป็นจระเข้นะ สมิติโชต สมิติโช โรงเรี ติ ยน ส สมิ มิ ติ ติ โช เว ติ ชโรงพยาบาล ที่เคยไปเรียนพิเศษนะ นี่เมื่อก่อนโรงเรียนนี้ ใช่ โตมีจ จ ระ ระ เข้ เข้ ในโรงเรียน มีม้า แล้วจระเข้อยู่โซนอนุบาล ใช่ แล้วทำไมเอาไปไว้โซนนั้น ก็ วะ ไม่รู้ว่ากั้น เราใช้ชีวิตอยู่แถวเดียวกันครับ จริง อาจจะนั่งซูบารุคันเดียวกันในบางจังห ใน วัด วันจังหวะเมื่อก่อนซูบารุคอนอนพี่เผือกขึ้นแรกสุดมันกี่บาท 3 บาท โอ้โห รุ่นดู3 บาท พี่ขึ้นอะตอน 5 บาท แล้ว อ่า แล้วเคยขึ้น ขยับไป ครั้งสุดท้ายอ่ะ7 บาท 7 บาท รถเมย์ตอนนี้เท่าไหร่อะครับ ผมเคยขึ้น7 บาท 50 กับ 12 บาท รถเมล์กูก็3 บาทประมาณนั้นจะมีซอยเผือกจิตด้วยในเนี้ย เผือกจิตเหรอฮะ เผือกจิต เผือกจิตไหม จิตนิดๆ แล้วกูสะกดคำว่าเผือกเป็นภาษาอังกฤษอ่ะก็ดูจากป้ายซอยเผือกจิตนี่แหละ บางทีเชื่อไม่ได้เลยอะผมเคยเจอฝรั่งถามบนรถไฟฟ้าว่าแบบ ว่า which platform อ่า แบบ อ่า ฝั่งไหนที่ไป on nut ออนนั้นเรางงไง on nut ออนนั้นเรางง on อะไรวะ on นุช มันคงเป็นอย่างนั้นแหละ จริงว่ะ มีป้ายรัชดาบ้างปะ ส่วนใหญ่นะป้ายสีน้ำเงินมันจะอยู่ตามแยก เนี่ยข้างหน้าเราจะมีแยกที่สามารถเลี้ยวไปแล้วรัชดา ผมว่ามีสิทธิ์มากกับตรงนี้นะอันนี้คือฟังเส้นรองสุดท้ายของเราละสุดท้ายของเราคือแยกลาดพร้าวหมดนั่นคือผมยอม ยอม Multiverse แล้วก็ นี้
ผมให้ธานอสเป็นคนชนะ เฮ้ยไม่มีว่ะพี่ ไม่มีว่ะ มีปะมีปะ เอ้ยถนนรัชดาพิเศษก เฮ้ย รัชดาพิเศษก เฮ้ยเจอเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยได้ทั้ง2มัลติเวิร์สเลย ถนนรัชดาพิเศษกโอ้โห เป็นอันว่าคริสสิงโตทั้ง2มัลติเวิร์สมิชชั่นคอมพลีทมิชชั่นคอมพลีทไปถึง2มัลติเวิร์สด้วยกัน ถือว่าเจนนั้นรอดตัวไปอย่างบุดหวิดนะครับ ช่วงนี้มีถ่ายมีอะไรกันอยู่บ้างไหม ตอนนี้กำลังออนแอร์ซีรีส์ของเรา2คนอยู่ครับ กลับมาเจอกันในรอบโอ้โห 7-8 ปีเหมือนกัน ปีครับ ใช่ ใช่ ก็ตัดเดอะซีรีส์แล้วก็มาเรื่องนี้เลยครับ ครับ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย DX Morning ครับผมก็สามารถรับชมได้ทางช่อง GMM 25 นะครับ เวลา 20:30 วันพฤหัสครับผม ครับ ใครดูไม่ทันเนี่ยก็ดูได้ทางวิว ครับ 4:30 มันจะมีเนื้อหาที่อันคัดแล้วก็มีเพลงประกอบซีรีส์ของเรา 3 เพลงนะครับ เป็นเพลงคู่ก็คือเพลงรักก็ได้ เพลงเดี่ยวของคริสคือเพลงแก้ข่าว เพลงเดี่ยวของสิงห์คือเพลงความเจ็บที่รัก ครับคิดขอฝากอีก1ผลงานด้วยได้ไหมครับกำลังจะมีภาพยนตร์ครับของพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งครับ อ๋อเหรอ ใช่ชื่อเรื่องนาครักมากมาก คุณเป็นนาคเหรอ ไม่ใช่พี่ ไม่ครับเป็นพี่มากครับ โอ้เจ๋งว่ะเนี่ยมาถึงอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เป็นพวกมึงเล่นแล้วว่าด้วยการเวลามันแบบมันผ่านไปแบบเร็วมากเลยนะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นครับ1 ชั่วโมง 13 นาที เย้ โอ้สุดยอดสุดยอดเหลือเวลาเหลือเฟือนี่ขนาดโดนแกล้งแล้วด้วยนะ แต่ขอบคุณมากนะทำให้ผมแบบวันนี้ได้รับรู้เลยว่าถ้าเราจะหาคำว่าถนนรัชดาไปตรงนั้นเลย เราเจอแน่นอน คุณแยกไปตรง ใช่ นี้โอเควันนี้ดีใจที่ได้เจอน้องทั้งสองคนนะ ดีใจ แล้วก็ มาก สนุกสนานมากครับมิชชั่นคอมพลีทครับ ครับ ผมเก่งปะ เก่งมากเก่งที่สุดแค่มองเห็นป้ายก็ถือว่าโอเคแล้ว